นที่ตักอ่ะที่ตักแป้งที่ตักไม่รู้ตักแป้งกันวะวันของแป้งยืนเลยพอดีปะได้อันเดียวหัวโปยไม่ลงใช่ปะเพราะเมื่อกี้มันสลับก็เลยลืมเพราะทุกครั้งมันจะทำอย่างนี้เลยตอนที่กูขอไป
ใครอยู่ไหนวะแดดร้อนพี่ป้าเราเดินไหมเดินผ้าแล้วป้าไม่กินนานแล้วเนี่ยได้เหรอกูไม่มีแล้วอ่ะข้างหน้าเอามาแบบ